ข้างที่จะบูมนะฮะก็จริงๆแล้วคิดมานานแล้วว่าจะทำรถนำเข้านะฮะบวกกับเวลาแล้วก็บวกกับมันค่อนข้างที่จะบูมอะฮะก็เลยโอเคน่าทำก็เลยทำดีกว่าครับวันนั้นนี้ก็คือตัดสินใจเร็วตัดสินใจเดือน2 เดือนก็ทำละวันนั้นนี่คือทำตกแต่งรถยนต์ก่อนใช่ครับทำตกแต่งรถยนต์ก่อนตรงคิดลาดอุทิศครับอันนั้นทำมานานแล้ว17 ปีแล้วครับวันนั้นถ้าในอย่างนี้เราเป็นเจ้าที่2หรือเจ้าที่3เจ้าที่3ยังหลังก็ไม่ครับเจ้าสุดท้ายและเจ้าที่3ไม่น่าจะมีเจ้าไหนเกิดขึ้นแล้วไม่มั่นใจนะมีกระแสว่าจะมีอีกเจ้านึงไหมคะเพราะตอนนั้นทิ้งช่วงกันเจ้าละ3 เดือนไงบ้านอะไรต้นอ้อยก็3 เดือนแล้วเราก็3 เดือนต่อจากนั้นครับทำไมเราช้ากว่าคนอื่นนิดนึงคือเราช้ากว่าคนอื่นนิดนึงจริงเราตอนนั้นเราคิดว่าจะทำแต่ว่าอาจจะยังมองทิศทางไม่ได้อย่างส่วนตัวของบ้านอะไรเขาเนี่ยคือเขาทำรถมือ2มาอยู่ในวงการมาก่อนเป็น10 ปีแล้วก็เขาน่าจะเห็นภาพที่เร็วกว่าเราอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้เข้ามาในวงการนี้ก่อนเนี่ยหรอไหมฮะเราอาจจะอยู่กันคนเป็นวงการที่ใกล้ชิดเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็เป็นลูกค้าร้านเครื่องเสียงก็เยอะเหมือนกันเห็นหน้ากันครับจุดเด่นของลักชัวรี่ที่เราวางไว้ก็คือจุดเด่นของเราคือนำรถเข้าเองนะครับราคานะฮะนำรถเข้าเองราคาค่อนข้างที่จะถูกนะฮะแล้วก็ลูกค้าสามารถสั่งออปชั่นได้ตามใจชอบนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างนะฮะกับที่มีนะครับใหญ่ครับแล้วคุณอาร์มไปเลือกรถด้วยตัวเองเลยไม่ได้ใช้วิธีเลือกรถด้วยตัวเองเวลาเราสั่งจากเมืองนอกเนี่ยเราใช้วิธีอีเมลหรือว่าพูดคุยกับคนอังกฤษนะฮะว่าเราจะเอาออปชันแบบไหนอะไรยังไงมาขายเนี่ยไหมฮะอย่างลูกค้ามาออเดอร์อยากจะได้รถที่แปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาออปชันแปลกๆอย่างเงี้ยก็ออเดอร์แล้วสั่งผลิตได้เลยจากโรงงานนะครับคือถ้าลูกค้าต้องการออปชันเพิ่มก็คือเสริมมาได้ใช่ครับใช่ลูกค้าหลักๆเป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่มวัยกลางคนนะฮะคนทำงานซะส่วนใหญ่นะครับมีทุกจังหวัดเหมือนกันมีกระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ที่ขายไปแล้วนะภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์กรุงเทพนะฮะแล้วก็3 จังหวัดนครพัทลุงปัตตานียะลาครบทุกจังหวัดทำไมลูกค้ากรุงเทพมาสั่งจากเราด้วยมีขายไปหลายคันพอสมควรเหมือนกันบางทีก็พวกเรานะอยู่กรุงเทพแล้วราคาเราชนกับกรุงเทพได้ก็โอเคคือหลักๆคือราคาเราชนกรุงเทพได้ยิ่งช่วงงานตอนนี้เนี่ยเราจัดงานแข่งกับมอเตอร์เอ็กโปที่นี่แล้วก็ที่กรุงเทพก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จพอสมควรนะฮะอย่างเราจัดงานตั้งแต่29 ถึง 10ก็มียอดจองแล้วกว่า10 คันจัดที่บริษัทการทำตลาดของลักชัวรี่ถ้าที่ผมดูค่อนข้างที่จะหวือหวาอย่างงานเกษตรก็ใช้ดาราแต่ลงทุนการตลาดค่อนข้างเยอะในปีแรกเราทุ่มงบไปเยอะแล้วเรามีแจกนิสสันมาร์ทด้วยช่วงเปิดโชว์รูมก็เป็นโชว์รูมแรกที่ทำนะฮะก็ลูกค้าก็จับรางวัลได้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะลูกค้าอยู่กระบี่ก็เป็นผู้โชคดีครับวันนี้ถ้า1 ปีที่ผ่านมาถ้านับยอดรวมๆนี่ประมาณกี่คันประมาณ100 กว่าคันฮะประมาณ100 กว่าคันรวมลูกค้าที่ออเดอร์อะไรด้วยก็ประมาณเกือบ150 คันนอกจากขายในเรื่องของบริการหลังการขายของเราเป็นศูนย์บริการเราค่อนข้างชัดเจนนะฮะซึ่งเป็นศูนย์บริการที่ทำมาแล้วกว่า20 ปีนะฮะศูนย์บริการข้างหลังเราเนี่ยมีช่างซ่อมแล้วก็ทีมงานช่างที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถกว่าของที่อื่นนะฮะแล้วก็ศูนย์บริการเราเนี่ยก็คือกำลังปรับปรุงอยู่ตอนนี้นะฮะปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นนะฮะ
ปรับปรุงทั้งบุคลากรแล้วก็ทั้งความรู้โน้ตฮาวใหม่ๆนะฮะแล้วก็ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือก็มีการจัดซื้อเพิ่มเติมนะฮะในหลายๆรุ่นในรถหลายๆคันแล้วก็กำลังจะปรับปรุงเรื่องของภูมิทัศน์ของศูนย์บริการใหม่ให้มันโดดเด่นขึ้นให้มันดูดีขึ้นนะฮะเพราะเป็นศูนย์บริการที่ตอนที่เรามาเปิดเนี่ยเขามีศูนย์บริการเก่าอยู่แล้วเราก็เหมือนกับซื้อหุ้นเกือบ100%มานะฮะซื้อทั้งบุคลากรทั้งทีมช่างทั้งลูกค้าเก่าๆเขาซึ่งเดือนหนึ่งศูนย์บริการก็มีรถกว่า300คันซ่อมวันหนึ่งปิดจ็อบก็ประมาณเกือบ10คันเดือนหนึ่ง30วันศูนย์บริการเราโดดเด่นกว่าของคู่แข่งเยอะนะฮะ8ช่องซ่อมด้วยมี8ช่องซ่อมเยอะใช่ฮะเยอะคือแต่ก่อนตอนที่เป็นศูนย์ซ่อมเบนซ์นี่ยังไม่ใช่ของคุณอามอย่างเราจะพัฒนาตอนนั้นเนี่ยเป็นศูนย์ซ่อมเบนซ์เราก็ได้มาทำที่โชว์รูมด้านหน้าซึ่งเรามองแล้วว่าถ้าเป็นของคนละเจ้าของกันเนี่ยมันไม่น่าจะที่จะทำอะไรให้มันแบบสานต่อกันได้นะก็เลยขอซื้อหุ้นเขานะฮะในเกือบ100%เลยแล้วก็ทีนี้ก็เราก็บริหารจัดการเองหมดเลยทุกอย่างนะฮะแล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะชูศูนย์บริการนี้ให้เป็นศูนย์บริการที่มาตรฐานนะฮะแล้วก็ให้เป็นอันดับ1ของ14จังหวัดภาคใต้ให้ได้นะฮะอย่างที่เราเคยตั้งปณิธานว่าตอนที่เราเปิดโชว์รูมเนี่ยเราจะชูเรื่องศูนย์บริการนะฮะซึ่งผมมองว่าถ้าศูนย์บริการดีเนี่ยต่อไปเนี่ยลูกค้าที่มาซ่อมเขาก็ไม่ไปไหนไงเขาก็คงย้อนกลับมาซื้อรถกับเราถ้าเกิดเขาเห็นความมั่นใจแล้วก็เห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยลูกค้าที่ซ่อมอยู่เขาก็เห็นว่ามันก็อยู่อย่างนั้นมันไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเข้ามาไงเราจำเป็นต้องทำนะฮะในรถที่เข้ามาซ่อมไม่ใช่แค่รถที่ซื้อมาจากเรามีจากของกรุงเทพมาซ่อมที่นี่เยอะมากนะครับซึ่งถามว่าคนที่ซื้อกรุงเทพเนี่ยไปซ่อมที่อื่นไหมเยอะเท่าเราไม่มีทางนะเพราะช่างเรามีประสบการณ์อย่างที่บอกไง20 ปีแต่ของเจ้าอื่นเนี่ยเขาเพิ่งเปิดแล้วก็ช่างจากที่อื่นอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาอยู่เก่าแล้วก็มีลูกค้าติดอยู่แล้วครับนี่เมื่อกี้ก็บอกว่านอกจากตรงนี้แล้วยังมีที่สาขานครนะฮะใน1 ปีที่เราเปิดมาเนี่ยสาขานครตอนนี้เปิดไปได้ประมาณสักเดือนกันยานะครับประมาณสัก3 เดือนนะฮะแล้วก็เราเปิด The Luxury Use ด้วยนะฮะเป็นรถมือ2ซึ่งเราดูแล้วเป็นธุรกิจที่น่าจะต้องมีนะฮะเพื่อที่จะให้มันครบวงจรในการรับเทรดรถรับเทิร์นรถนะฮะก็เลยเปิดยูสมาประมาณสัก3 เดือน4 เดือนแล้วเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะขยายอย่างต่อเนื่องนะฮะทางยุทธคานี่มีลูกค้าเยอะลูกค้าก็พอสมควรนะฮะใช้ได้นะฮะแต่ว่าเรามาเปิดเอาช่วงอย่างที่ทราบนะเมื่อสัก2-3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสภาวะของตอนนี้รถมือ2รถใหม่มันค่อนข้างที่จะโดนกระแสหลายๆอย่างอีกทั้งมีรถอะไรนะรถยนต์คันแรก100,000 บาทก็ถามว่ามีกระทบไหมมันก็กระทบนะฮะแล้วก็บวกกับภาษีที่แกว่งที่ไม่นิ่งสำหรับรถอิมพอร์ตนะฮะมันก็เลยชะลอตัวไปนิดนึงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกลับมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคกลับมาค่อนข้างดีเราเปิดในภาวะที่ไม่เหมือนกับถ้าเป็นปีที่แล้วถ้าเราเปิดทันของอย่างของคู่แข่งเขาก็น่าจะดีกว่าครับภาวะช่วงนี้มันค่อนข้างแรงแต่ตอนนี้เริ่มดีแล้วครับทีนี้ตอนนี้ถ้าดูตลาดรถในประเทศเนี่ยค่ายหลักๆก็เริ่มผลิตเต็มที่แล้วก็มาจับรถหรูๆมากขึ้นมันจะกระทบต่อตลาดรถนำเข้าไหมถามว่ามีผลกระทบไหมมันก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของเรามากกว่าว่าเราจะทำอะไรแข่งกับเขานะฮะถ้าอย่างในกรุงเทพเนี่ยมีบริษัทรถที่จะปิดตัวลงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะว่าโดนกระแสทิศทางของตัวแทนจำหน่ายรถอย่างเป็นทางการนะฮะบีบราคาลงมาแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเราก็มองว่าตรงนี้มันก็น่าจะเป็น
ช่องทางที่จะทำให้เรามีมุมมองที่แตกต่าง อาจจะมีในเรื่องของการวารันตีแข่งกับเขาเลยจบไปเลยถูกไหมฮะเขามีราคาเท่านี้เราก็มีราคาเท่านี้แต่เราอาจจะให้ออปชันเยอะกว่าที่เขาซื้อที่นู่นแล้วก็ที่นู่นวารันตีเท่าไหร่เราวารันตีให้เท่ากันเลยที่นู่นทำอะไรเราทำให้เหมือนเขาเลยให้เป็นมาตรฐานไปเลยไงผมว่าสำหรับศักยภาพของเราเนี่ยที่เราพร้อมในเรื่องของศูนย์บริการก็ยังบอกว่าเราทำได้แน่นอนนะฮะทีมช่างไงสำคัญครับอย่างโดยเฉพาะเบนซ์นี่นะที่ผมติดตามเลยว่าเขาจะลุกตลาดประเทศไทยมากขึ้นเขาให้ดินเรื่องอะไรก็ปรับตัวมากขึ้นก็รถนำเข้ามาตีเขาเยอะแต่ยังไงคือรถนำเข้าก็อย่างที่บอกฮะว่ารถนำเข้ามันไม่ได้ระบุว่าจะต้องขายรถยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งขายอะไรก็ได้นะฮะมันก็จะต้องมีรถในบางรุ่นที่ทางดีลเลอร์เขาอาจจะไม่ได้นำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีช่องให้เราไปนะครับทีนี้พูดถึงรถนำเข้าหลายคนคิดถึงเรื่องแพงทีนี้ราคาที่มีขายเริ่มต้นที่เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดมีถึงเท่าไหร่จริงๆเริ่มต้นที่ราคา1 ล้านกว่าบาทนะฮะส่วนใหญ่รถนำเข้าต่ำสุดนะฮะสูงสุดก็ไม่มีลิมิตครับมองตลาดรถนำเข้าในแผ่นใหญ่ในสงขลาก็ดูทั้งภาคใต้ตอนล่างทั้งภาคใต้ทั้งหมดเลยมองว่าโอกาสเป็นยังไงบ้างผมว่าในอนาคตก็มีโอกาสเติบโตขึ้นเยอะครับเพราะช่วงแรกๆผมว่าปี2 ปีนี้เนี่ยลูกค้าที่เขาเคยซื้อรถอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับเพราะส่วนใหญ่สมัยก่อนก็จะบินกันไปซื้อกรุงเทพถูกไหมครับผมว่าตอนนี้ลูกค้าเขาก็หลายๆคนเขาค่อนข้างที่จะปรับตัวแล้วว่ายังไงซื้อที่หัดใหญ่ไม่ว่าจะซื้อเจ้าไหนก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่ากรุงเทพเพราะเดี๋ยวนี้ราคาอะไรไม่ได้แตกต่างจากกรุงเทพเลยนะครับอีกทั้งเรื่องของการบริการด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงซื้อที่นี่ก็เซอร์วิสที่นี่มันก็โอเคเขาเทิร์นรถที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะลูกค้ามันยังต้องเหมือนกับว่าต้องซื้อไปคันหนึ่ง4-5 ปีก็ต้องวนกลับมาเทิร์นไงจะเอารถขับขึ้นไปเทิร์นกรุงเทพก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะลูกค้าต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยไงไม่มีใครใช้รถคันหนึ่งแล้ว10 ปีมันมีแค่ 10% ไงสมมติว่าลูกค้า100 คน90 คนเนี่ยคือเปลี่ยนรถใหม่ 10% เนี่ยคือใช้คันนั้นนะครับไปอีก10 ปีครับก็ต้องเปลี่ยนที่เดิมครับทีนี้ถ้าดูหลายๆเจ้าเขาก็นอกจากขายรถเขาก็มาเพิ่มเรื่องบริการเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งเรื่องประดับยนต์ในส่วนของลักซ์ซูรี่นี่มีมองจะเพิ่มรายตลาดยังไงอุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์โดยส่วนใหญ่เขามีกันคืออะไรบ้างอย่างเช่นขัดเคลือบสีหรือเราทำแน่นอนไม่เกินกลางปีหน้าคิดว่าเราน่าจะทำที่ Luxury Use นะอาจจะผลิตภัณฑ์อะไรก็เดี๋ยวค่อยรอดูกันเราทำเพื่อให้มันครบลายก็ไม่ได้ว่าจะต้องไปตามเขานะแต่จริงๆมันเป็นอะไรที่คนทำธุรกิจมันต้องทำอยู่แล้วมันหนีไม่ออกนะฮะครับเพราะทุกวันนี้เราก็ต้องส่งเคลือบอยู่ไงรถทุกคันใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันอยู่ในวงจรของเราเนี่ยเราก็สามารถคอนโทรลต้นทุนได้และอีกทั้งลูกค้าเนี่ยเราก็อาจจะยังมีส่วนต่างของกำไรตรงนั้นมาช่วยในการปรับปรุงพัฒนาอะไรให้มันดีขึ้นครับครบวงจรนี่อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับลักซ์ซูรี่สำหรับคนที่นึกถึงลักซ์ซูรี่แล้วต้องนึกถึงอะไรนึกถึงลักซ์ซูรี่แล้วต้องนึกถึงผมคิดว่าก็ยังพูดกับเป็นเรื่องเดียวนะฮะไม่ว่าจะสัมภาษณ์ที่ไหนก็เรื่องของการบริการที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับลูกค้านะฮะได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นะฮะแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อรถกับเราเนี่ยเขาก็เห็นภาพชัดเจนว่าเราซื่อสัตย์นะฮะขายแบบตรงไปตรงมานะฮะขายแบบไม่มีแบบว่ารับปากก่อนถึงเวลาทำไม่ได้ไม่มีนะฮะคืออย่างเช่นผมจะดูแลรถพี่อย่างนี้พอถึงเวลาเราบ่ายเบี่ยงอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะแล้วเราขายรถอย่างนี้ถ้าเกิดเขาไม่พอใจตรงนี้โอเคคุณเปลี่ยนรถนะฮะก็คือเราก็มีการเปลี่ยนรถให้ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าไม่พอใจนะครับซึ่งนี่คือจุดแข็งของเรานะครับ